ชุดว่ายน้ำนอกจากจะใส่เพื่อความคล่องตัวสะดวกสบายเหมาะสมกับกิจกรรมทางน้ำแล้วยังเป็นแฟชั่นที่มีสีสันให้แก่ชายหาดสระว่ายน้ำและสถานที่นั้นๆได้ไม่น้อยเลยแต่รู้หรือไม่ว่าสีของชุดว่ายน้ำนอกจากจะเพื่อความสวยงามดึงดูดแล้วยังมีส่วนช่วยให้ผู้ใส่รอดจากอุบัติเหตุการจมน้ำเสียชีวิตได้ชุดว่ายน้ำระบายสีสดใสชุดว่ายน้ำสีลายเจ้าหญิงหรือลายตัวการ์ตูนต่างๆที่เด็กชื่นชอบหรือหากชอบสีเรียบๆเช่นสีฟ้าสีน้ำเงินสีเทาสีดำก็มีให้เห็นหลากหลายแต่ชุดไหนที่เหมาะแก่การว่ายน้ำในสระน้ำชุดไหนที่เหมาะกับการว่ายน้ำในแหล่งธรรมชาติวันนี้ทีมงานคิดทันไอทีมีคำแนะนำในเรื่องสีของชุดว่ายน้ำที่ช่วยให้เด็กรอดจากการจมน้ำมาฝากกันสีของชุดว่ายน้ำนั้นมีผลต่อการมองเห็นจากผิวน้ำเมื่อมีเด็กจมน้ำผู้คนรอบตัวจะสามารถสังเกตเห็นได้ถึงตำแหน่งนั้นโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กการพาลูกไปว่ายน้ำสิ่งที่สำคัญที่พ่อแม่ควรคำนึงถึงเป็นอันดับแรกคือความปลอดภัยดังนั้นก่อนซื้อชุดว่ายน้ำให้ลูกลองใช้คำแนะนำเหล่านี้เป็นตัวช่วยในการเลือกซื้อชุดว่ายน้ำให้ลูกกันดีกว่าสระน้ำสีเข้มชุดว่ายน้ำที่แนะนำเมื่อมองจากผิวน้ำในสระน้ำสีเข้มและสามารถอ้างอิงได้ถึงทะเลสาบสีน้ำเงินหรือทะเลแม่น้ำบ่อน้ำที่สีของแหล่งน้ำโดยรวมมีความเข้มและค่อนไปทางสีเทามากกว่าน้ำในสระสีที่มองจากผิวน้ำได้อย่างชัดเจนที่สุดเมื่ออยู่ใต้น้ำคือสีเหลืองนีออนเรืองแสงสีเขียวนีออนเรืองแสงและสีส้มเป็นสีที่สว่างและตัดกับสีสระน้ำได้โดยที่เราไม่มองเห็นเป็นขยะหรือเศษใบไม้สระสีขาวสีอ่อนตัวเลือกอันดับต้นๆของสีชุดว่ายน้ำที่จะแนะนำคือสีชมพูนีออนและสีส้มนีออนแม้ว่าสีที่เข้มกว่าจะปรากฏที่พื้นสระสีอ่อนแต่มักถูกมองข้ามเพราะเป็นเหมือนกองใบไม้ดินหรือเงาดังนั้นคนมักจะอยู่ห่างจากสีเหล่านั้นเมื่อคิดเช่นนั้นโดยอาจเพิ่มการมองเห็นนั้นมากยิ่งขึ้นโดยการใส่สีสดใสให้ตัดกันก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวแหล่งน้ำธรรมชาติในแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างทะเลสาบแม่น้ำบ่อน้ำที่สีของแหล่งน้ำโดยรวมมีความเข้มและเจือไปทางเทามากกว่าน้ำในสระเหตุที่จำเป็นต้องแยกออกจากสีของสระสีอ่อนเพราะว่าแหล่งน้ำธรรมชาตินั้นจะมีความขุ่นและมีแสงเงาสะท้อนของท้องฟ้าทำให้ความสามารถในการมองเห็นใต้ผิวน้ำแตกต่างไปจากในสระน้ำที่มีสีชัดเจนที่สุดเมื่ออยู่ใต้น้ำจะเป็นสีเหลืองเรืองแสงเขียวเรืองแสงและส้มเรืองแสงสรุปได้ว่าการเลือกสีชุดว่ายน้ำนั้นมีความสำคัญอย่างมากต่อความปลอดภัยของผู้สวมใส่สีที่แนะนำโดยหลักแล้วแนะนำให้เลือกสีชุดสีสดๆเข้าไว้เพราะจะเป็นจุดช่างสังเกตและง่ายต่อการมองเห็นหากเกิดเหตุสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมากเสียยิ่งกว่าสีของชุดว่ายน้ำคือการดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดเมื่อพาลูกไปเล่นน้ำนั่นเอง